เกิดพายุลมแรงและฝนตกถล่มอย่างหนักทำให้ต้นสนขนาดใหญ่สูง 20 เมตร ข้างโรงจอดรถอาคารพักแพทย์ 3 ชั้นของโรงพยาบาลแม่จันทร์อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย ได้หักจากโคนต้นสูงจากพื้นดินประมาณ 1 เมตร ล้มทับหลังคาโรงจอดรถโครงเหล็กมุงกระเบื้องยุบพังเสียหายกว่า 20 เมตร ทำให้รถยนต์เก๋งของแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายหนัก 6 คัน มีรถยนต์เก๋ง Honda City สีขาวหมายเลขทะเบียน 3 กไก่พพาน 8954 กรุงเทพมหานคร ถูกต้นไม้ทับหลังคายุบเสียหายทั้งคัน 90%คันที่ 2 รถเก๋ง Honda City สีขาวทะเบียนกไก่พพาน 2721 เชียงราย เสียหายกว่า 80%คันที่ 3 รถเก๋ง Honda City สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน 1036 แพร่ คันที่ 4 รถเก๋ง Ford 3 ประตู ทะเบียนกไก่จอจาน 6058 เชียงราย ส่วนอีก 2 คันเป็นรถยนต์เก๋ง BM 318i สีดำ และรถเก๋งเชฟสีเทา เสียหายเล็กน้อย โดยเจ้าของได้รับทราบความเสียหายจึงรีบมาดำเนินการขับกลับบ้าน เจ้าหน้าที่ปภ.เทศบาลแม่จันทร์และเทศบาลป่าตึงได้นำรถมาช่วยยกประคองต้นไม้ให้สูงขึ้น โดยกู้ภัยแสงธรรมแม่จันทร์ได้นำเครื่องตัดทางเข้าตัดต้นไม้ออกเป็นท่อนๆสั้นๆ เพื่อป้องกันความเสียหายซ้ำเติมรถยนต์ ใช้เวลาดำเนินการช่วยเหลือประมาณ 3 ชั่วโมงจึงสามารถเคลียร์พื้นที่ได้อย่างเรียบร้อย